มันคืออะไรเนาะเอ๊ะไอ้หนูเอ้ยโอ้อืมนี่นะครับก็ลูกมีนเขาก็จะมีอารมณ์ดีแล้วอารมณ์ดีแล้วเนอะเด็กตามองจังเลยเนี่ยข้างบนมีอะไรฮึ ก็เวลายายครับผมดูลูกมีนเนี่ยเขาก็ตอนที่แรกๆเลยที่ลูกมีนออกมาเนี่ยยายเขาก็เสียสละนะครับเอาผ้าถุงเนี่ยตัดผ้าถุงนะครับผมมาทำเป็นไอเนี่ยเนี่ยต้องไปดูนี่ตัดไปแล้วเนี่ยที่ตัดผ้าถุงมาทำเป็นอะไรนะอ้อทำเป็นผ้าอ้อมนะครับผมว่าวิธีนี้มันก็ดีนะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าใครหลายคนได้ด้วยนะครับตัดแบบนี้เลยถ้าหากว่าสมมติว่าสมัยนี้เขายังทำกันอยู่ไหมนะหรือว่ายังไง พวกคนสมัยนี้อาจจะไม่ได้นุ่งผ้าอ้อมนุ่งผ้าถุงกันแล้วเนาะแต่ว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็อย่างมีลูกหลานเกิดใหม่นี่เนาะคนเก่าๆเขาก็จะตัดผ้าถุงออกมาทำเป็นผ้าอ้อมเนาะให้ลูกเขาใช้เนอะนี่อย่างลูกเมนนี่ก็มีนี่ไงที่ยายตัดให้เนี่ยครับผมว่าเป็นวิธีที่ประหยัดดีนะไม่ต้องซื้อผ้าอ้อมปลายพื้นด้วยก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันเรื่องเซฟรายจ่ายเพราะว่าผ้าอ้อมเขาเรียกผ้าถุงที่ตัดมาทำผ้าอ้อมเนี่ยก็ซักใช้ได้บ่อยๆเหมือนกัน มันก็ไม่เปื้อนมากด้วยอ่าก็ฝากไว้หน่อยว่าถ้าเกิดใครก็มีเด็กเล็กอยากจะเอาวิธีนี้ไปใช้ดูก็ได้นะครับถ้ายังมีผ้าถุงเหลือกันอยู่นะหรืออาจจะเป็นผ้าอย่างอื่นก็อาจจะมาประยุกต์ใช้ได้นะครับนี่เฮ้ยหนูมีนทำอะไรครับหนูมีนลูกมีนทำอะไรคะแหมเออก็ฝากไว้นะครับเพราะว่าวันนี้เห็นวิธีการของหลายๆคนเนี่ย เขาก็ยังดีอยู่สามารถจะใช้ประยุกต์ในการดูแลเด็กเล็กได้อย่างเอาผ้าถุงเนี่ยเก่าๆเนาะมาตัดทำเป็นผ้าอ้อมให้กับลูกลูกน้อยที่เกิดใหม่เนะก็น่าจะอนุรักษ์ไว้ใช้ต่อไปนะครับวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีเลยถ้าใครหลายคนที่มีการยังใช้ผ้าถุงกันอยู่นะแต่ว่าถ้าว่าคนลายมาตั้งแต่กินแล้วใหม่ๆยังไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ว่าไงลูกสาวพ่อแมวว่าไงคะ โอ้โหโหว่าไงคะนี่นะฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะเออสวัสดี